โมดีไซน์เองเนี่ยเราชอบอาคารเก่าเพราะว่าเราชอบในศิลปะชอบในช่วงเวลาที่ผ่านมาชอบประวัติของอาคารเพราะฉะนั้นเรามักจะทำงานรีโนเวทอาคารเก่ามากกว่าการสร้างใหม่